คลิปนี้ครับผมจะพามาดูผลงานชิ้นล่าสุดของเรานะครับร้าน Debug Computer นะครับ PC Custom ในงบ 300,000 บาทระบบน้ำเปิดเต็มรูปแบบ CPU Mainboard VGA มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับสวัสดีครับผมน้ำหมู Debug Computer นะครับก็วันนี้ก็เอาเครื่องงบ 300,000 มาให้ดูกันนะครับผมก็จะพูดถึงสตอรี่ในเครื่องนี้ต่างๆนะครับแล้วก็ลูกค้าความต้องการลูกค้าที่สำคัญนะในเรื่องของการเลือกเคสในเรื่องของการเลือกสเปคว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดสำคัญที่ลูกค้ารีเควสต์มาบ้างแล้วก็ภาพรวมของเคสตัวนี้นะว่างานคัสตอมเครื่องนี้เจอปัญหาตรงไหนนะครับและเลือกสเปคยังไงนะให้ออกมาเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดในงบประมาณที่ลูกค้าตั้งมานั่นคือ 300,000 บาทโจทย์แรกผมบอกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาเราที่ร้าน Debug Computer เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือกลายเป็นในเรื่องของการเลือกเคสนะสำหรับเครื่องนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยวางเคสด้านซ้ายมือนึกออกไหมครับปกติแล้วนะครับผมฝาเคสปกติเนี่ยที่เราเห็นฮาร์ดแวร์ด้านในเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายของเคสซึ่งเราก็ต้องวางเคสไว้ขวามือนะครับผมเพื่อให้เห็นฮาร์ดแวร์โชว์อะไรต่างๆที่เป็นด้านของตัวเทมเปอร์การ์ดกระจกของเคสนั้นแต่เครื่องนี้ลูกค้าต้องวางเคสไว้ด้านซ้ายมือนะครับเพราะว่าพื้นที่บังคับในเรื่องของการออกแบบโต๊ะอะไรมาพื้นที่ที่บ้านลูกค้าเนี่ยบังคับให้วางเคสด้านซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยวางเคสด้านซ้ายปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นเคสทั่วไปเนี่ยไม่เห็นฮาร์ดแวร์แน่นอนนะครับความสวยงามของเครื่องนี้ไม่มีทางเห็นแน่นอนก็คุยกันไปคุยมาผมก็พรีเซนต์เคสตัวนี้นะครับผมเคสตัวนี้คือ Thermatech The Tower 500นะครับผมเป็นเคสที่มีโครงสร้างเนี่ยเห็น180องศาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวางซ้ายวางขวาเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับเห็นทุกด้านแน่นอนก็เลยหยิบจับตัวนี้มาให้ลูกค้าเลือกลูกค้าก็โอเคผมก็อธิบายไปว่าโอเคครับเนี่ยพี่วางด้านซ้ายนะจะเห็นกระจกเนี่ยจากด้านขวา1มุมแล้วก็เป็นบานหน้า1มุมเนี่ยคือบานหน้าแล้วก็กระจกฝั่งนี้นะครับซึ่งตอบโจทย์กับลูกค้าในเรื่องของการวางเคสด้านซ้ายแน่นอนก็ตกลงปรงใจครับเอาเป็นเคสตัวนี้นะครับลูกค้าก็โอเคแฮปปี้กับเคสตัวนี้นะแต่คราวนี้ผมบอกเลยว่าความยากเนี่ยมันก็ในเรื่องของการวางลูกน้ำซึ่งเคสตัวนี้มันเหมาะสมในการวางระบบน้ำเปิดแหละแต่ฮาร์ดแวร์ภายในที่เราเลือกกันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับเคสนี้มาดูภาพรวมสเปคในเครื่องนี้กันนะครับอย่างที่บอกว่าในงบประมาณให้ลูกค้าวางมาเนี่ยสเปคมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอันดับแรกเลยครับผมวันที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ย Gen 13ยังไม่เปิดตัวนะครับวันนั้นผมจัดเป็น i9 1290KSซึ่งเป็นตัว Special แต่พอถึงระยะเวลาหนึ่ง Gen 13เปิดตัวลูกค้าขออนุญาตทางร้านเปลี่ยนเป็น Gen 13ได้ไหมซึ่งทางเราจัดให้ครับเรื่องแบบนี้นะไม่ยอมให้ลูกค้าเสียเปรียบแน่นอนนะครับจัดให้เป็น i9 1390K ครับ Gen 13และเมนบอร์ดที่เราเลือกใช้นะครับเป็นนี่ครับ ROG Maximus Z690 Extreme Gracious นะครับบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดที่มีบล็อกน้ำมาในตัวนะครับซึ่งเป็นบล็อกของ EKWB ด้วยในเรื่องของการระบายความร้อน CPU การระบายความร้อนชิปเซตของเมนบอร์ดแล้วก็ภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดทั้งหมดนะครับที่บิวอินมาในบอร์ดตัวนี้ซึ่งบอร์ดตัวนี้ราคา 70,000 กว่าบาท นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาคราวนี้ครับผมมาดูในเรื่องของ VGA card กันบ้างนะครับ VGA card เนี่ยใช้เป็น MSI นะครับผม 3090 Ti นะครับ 3090 Ti ในเรื่องของเกมอะไรต่างๆเนี่ยถึงวันนี้เพียงพอแน่นอนนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของบล็อกการ์ดจอนะครับบล็อกน้ำการ์ดจอ EK เนี่ยที่เราเปลี่ยนเข้าไปในระบบเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็น 4090 นี่รอบล็อกมันอีกยาวนานนะครับซึ่งเครื่องนี้จะไม่จบแน่นอนซึ่งผมก็อธิบายลูกค้าตามตรงว่าเนี่ยบล็อกน้ำรอวันนี้จบวันนี้เล่นก่อนแรงก่อนมีความสุขก่อนนะเพราะฉะนั้นใช้ไปก่อนนะ 2-3 ปีค่อยมาเปลี่ยน 4090 หรืออาจจะเป็น 5090 ก็ได้ในอนาคตก็ใครจะไปรู้นะครับผมการ์ดจอผ่านไปนะครับผมแรมครับแรมก็เลือกใช้โดมิเนเตอร์นะผมจะไม่เจาะอะไรมากครับแรมก็เป็นพวกนี้นะแรมโดมิเนเตอร์นะครับมีโลโก้เขียนชัดเจนครับโดมิเนเตอร์พร้อมกับไฟ RGB สามารถปรับได้หมดนะผ่านแอปพลิเคชันของตัว Corsair iQ นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวมาดูการวางระบบน้ำกันบ้างนะครับอันดับแรกสุดเลยในเรื่องของปัญหาที่ยากที่สุดก็คือแท้งเก็บน้ำที่จะวางเข้าไปแล้วให้มันดูดีรับกับบาลานซ์ของเคสนี้ทั้งหมดและฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับก็เลยจัดการแผ่นด้านนี้นะครับกระจกด้านซ้ายเนี่ยที่ลูกค้าวางติดกำแพงไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมมองว่าเนี่ยจุดนี้แหละเราจับมันวางวอเตอร์เวย์พร้อมแท้งเก็บน้ำพร้อมฝั่งปั๊มในตัวจบในตัวเดียวที่แผ่นนี้ทั้งหมดนะครับเป็นงานคัสตอมขึ้นมาทั้งชิ้นนี้เลยนะครับ
ด้านซ้ายของกระจกของเจ้าTower 500นะครับความยากมันเกิดเพราะว่า Tower 500เนี่ยจริงๆ segment มันคือ Mid Tower นะครับมันคือ Mid Tower แต่จริงๆมันก็ใส่บอร์ด Full Tower เลยได้หมดแหละนะครับผมแต่นี่แหละครับพอฮาร์ดแวร์มันอัดแน่นจริงๆเนี่ยการทำให้สวยมันยากก็เลยต้องแผ่นนี้ต้องมาก่อนอันดับแรกนะครับเพื่อจะให้บาลานซ์ของท่อต่างๆเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับผมเนี่ยครับสังเกตว่าพอบอร์ดวางนอนนะครับบอร์ดวางนอนเนี่ยท่อที่เราเดินเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นแนวนอนบาลานซ์กับเมนบอร์ดนะครับแล้วก็เนี่ยสามท่อชัดเจนนี่ก็คือด้านบนนะครับ2ท่อที่วางนอนอยู่คู่ขนานกับท่อที่เข้าการ์ดจอและก็คู่ขนานกับท่อด้านล่างสุดนะครับที่เป็นระบายเข้าสู่ CPU นะครับนี่คือ3ท่อนี้หลักๆนะครับผมถึงตรงนี้บางคนมองเฮ้ยหม้อน้ำมึงไปไหนอะนะดีบักมึงเอาหม้อน้ำ2 ตอนใส่ระบบนี้แค่นั้นเหรอนี่ครับไม่ใช่โจทย์ยากที่สุดอีกโจทย์หนึ่งคือการวางหม้อน้ำ3 ตอนอีก2 ตัวเข้าที่เคสนี้ซึ่งเราแผ่นนี้เราใส่ไปแล้วนี่คือจบแล้วหม้อน้ำฝั่งนี้วางไม่ได้เพราะฉะนั้นครับงานคัสตอมเพิ่มเติมด้านหลังเคสนั่นเองหลังเคสนี้นะครับแผ่นปิดฝาเคสนะครับผมเอาออกหมดเลยนะครับเอาออกหมดเลยแล้วก็คัสตอมแผ่นที่ไว้ใช้ยึดหม้อน้ำและพัดลม360มิลลิเมตรอีก2ตัวด้านหลังนี้นะครับเพื่อในเรื่องของระบายความร้อนในลูปนี้ให้เพียงพอนะครับ3090 Ti และ 13900K ความร้อนไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหม้อน้ำวันนี้ที่เราวางไว้คือ360 2 ตัวและ240 1 ตัวเป็นไงกันบ้างครับหลังจากรู้รายละเอียดดีเทลครับในเครื่อง PC Custom ที่เราดีบักคอมพิวเตอร์จัดให้ลูกค้าในงบ 300,000 บาทแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรยากความสามารถของเรานะครับแต่จุดประเด็นสำคัญเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเกินงบไหมนี่สิ อันนี้ผมล้อเล่นครับยังไงก็วางมา300,000แล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะไหลยังไงเนี่ยผมก็จะพยายามคุมให้มันอยู่ในใกล้งบที่สุดนะถึงแม้บางทีอาจจะเฉือนกำไรทิ้งไปบ้างนะครับแต่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรายินดีที่จะทำผลงานให้ออกมาเนี่ยให้มันถูกใจจริงๆแล้วมันสวยงามจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าในวางมา300,000เจอปัญหาก็ทำให้มันออกมาเป็นเสร็จไปแล้วกันงั้นก็คือไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่มีคอมในฝันที่อยากได้นะครับหรือมีงบประมาณที่วางไว้และอยากจะทำเครื่อง PC สักเครื่องหนึ่งถ้าใครมีความฝันลักษณะนี้ก็ถามเราได้หรือใครที่มีบัดเจ็ตที่มองไว้นะครับให้มันตอบโจทย์เราในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของสเปคที่คุ้มค่าเราก็จัดให้ได้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ถือว่าชมผลงานไฮเอ็นด์ของเรานะครับแล้วก็ดูว่าผลงานการบริการทำ PC ในลักษณะนี้ยังได้เนี่ยเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ให้ท่านได้ทุกรูปแบบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น PC ในระดับแบบไหนวันนี้ผมก็ฝากเครื่องนี้นะครับผลงานเครื่องนี้ไว้นะครับให้ดูกันนะแล้วใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับน้ำหมูดีบักคอมพิวเตอร์ไปก่อนนะครับถ้ามีผลงานเท่ๆแบบนี้มาให้ดูอีกเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับผม